บ้านที่ทำเสร็จท่ามกลางความไม่พร้อมบ้านผมที่ทำยังไม่เสร็จก็รอโควิดหายมาเป็นปีจนผนังแห้งสนิทหดตัวเต็มที่พร้อมที่จะฉาบผนังแบบโชว์ลายเริ่มด้วยฝังสายไฟฟ้าเข้าในผนังและขูดเศษติ่งดินที่เหลือจากการก่อผนังออกโดยการฉาบแบบนี้อาจจะเรียกว่าเป็นการทาสีก็ได้มีส่วนผสมคือดินที่แช่น้ำแล้วนำมากรองเอาเฉพาะดินละเอียดด้วยมุ้งไนลอนอัตราส่วนผสมดิน1ส่วนปูนปอร์ตแลนด์1ส่วนน้ำ1ส่วนหรือใส่ดิน3ปูน3น้ำ3เพื่อให้เหมาะสมกับน้ำพุแล้วปั่นให้เข้ากันถ้าเหนียวเกินก็เติมน้ำเอาให้เหมาะสมกับการทาฝาบ้านได้สบายมือผนังควรพรมน้ำให้เปียกก่อนเพื่อการยึดเกาะที่ดีวิธีการทาให้ได้ในร่องควรยู่หัวแปรงให้มีช่องว่างแล้วจุ่มสีจะทาได้ปริมาณเยอะมากกว่าการจุ่มแบบธรรมดาเมื่อทารอบแรกเสร็จแล้วจะมีรอยแตกและที่ลืมทาบ้างทำให้ต้องมีรอบ2อัตราส่วนผสมดิน2ปูน1น้ำ3เพื่อทาได้เร็วๆเยอะๆและมีความเป็นสีของดินผนังบ้านดินถ้าทนน้ำได้นี่ก็ถือว่าผ่านมาตรฐานบ้านดินและส่วนอื่นของบ้านก็ทำเหมือนบ้านทั่วไปนี่แหละครับ
ทำพออยู่ได้ไปก่อนนะครับที่เหลือระเบียงข้างบ้านค่อยว่ากันคลิปหน้าขอบคุณครับที่รับชม HJ สารพัดสร้างนวัตกรรมแบบบ้านๆ